วันนี้คิสคุกกิ้งจะชวนมาทำแพนเค้กน่ารักกันค่ะใครที่ชอบทานแพนเค้กรับรองว่าต้องชอบเมนูนี้แน่นอนมาทำแพนเค้กกู๊ดไนท์กันเลยก่อนอื่นนะคะเรามาเริ่มที่ผสมแป้งแพนเค้กกับไข่แล้วก็นมสดกันก่อนค่ะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะพอเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะพักแป้งเอาไว้15นาทีเป็นอย่างต่ำค่ะพอเราพักแป้งเสร็จแล้วนะคะก็มาทอดแพนเค้กกันเลยตั้งกระทะค่ะพอกระทะร้อนทาเนยลงไปค่ะแล้วก็ตักแป้งแพนเค้กใส่ลงในกระทะนะคะทำให้เป็นรูปวงกลมแบบนี้คอยสังเกตนะคะถ้ามีฟองอากาศปุดๆขึ้นมาจนเต็มแผ่นแบบนี้เมื่อไหร่ก็กลับด้านได้เลยค่ะพอแพนเค้กสุกดีแล้วก็ตักใส่จานพักเอาไว้แล้วก็ตัดแพนเค้กให้เป็นเครื่องวงกลมนะคะส่วนนี้จะเป็นผ้าห่มค่ะเมื่อทอดแพนเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาตกแต่งกันเลยค่ะตัดแพนเค้กเป็นรูปสี่เหลี่ยมเพื่อทำหมอนนำแพนเค้กแผ่นวงกลมวางลงไปนะคะตามด้วยแผ่นสี่เหลี่ยมที่เป็นหมอนแล้วก็นำมัชเมลโล่วางตามลงไปนะคะตามด้วยมัชเมลโล่ที่เราตัดเป็นส่วนแขนตกแต่งหน้าน้องหมีได้ตามใจชอบเลย
ใช่ไหมล่ะลองทำดูนะคะไม่ยากเลย คลิปหน้า Kids Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากนะคะ กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปกันด้วยนะ